Orcott is determined to be aสวัสดีทุกท่านเลยครับผมขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่15นะครับพฤษภาคม2565นะครับการวางแผนกับรายการนี้จริงๆเราวางแผนมาเป็นปีนะครับไม่ใช่เพิ่งวางแผนวัน2วันเดือน2เดือนนะครับเราวางแผนกันมาเป็นปีแล้วนะครับจริงๆตั้งใจตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มาจบลงที่เดือนพฤษภาคมและเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆก็คือว่าเราได้เห็นการแสดงพลังของคนมวยนะครับที่อยู่ทั่วสารทิศเลยนะครับเป็นวันที่ผมมีคนมาขอถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆจริงๆเรียกว่าถ่ายไปแบบเป็น100คนที่เขามาขอถ่ายรูปผมที่ได้เจอตัวกันแล้วก็ได้มาขอถ่ายรูปกันนะครับทุกคนที่เข้ามาก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามาวันนี้เพราะเสียโบ๊ทเลยนะมาวันนี้เพราะว่ามาให้กำลังใจเสียโบ๊ทนะเสียโบ๊ทสู้ๆนะเสียโบ๊ทอย่าท้อนะทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้บางคนมาจากเลยโอ้โหเชียงใหม่เชียงรายมากันทั่วสารทิศตีตั๋วเครื่องบินมานั่งรถทัวร์กันมานะครับเดินทางกันมาด้วยความยากลำบากมีดารานักแสดงนะครับเดินทางเข้ามาให้กำลังใจคุณเป้อารักษ์ไทม์ไทยโอ้โหอีกหลายต่อหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับมีกลุ่มของพี่เซียนมวยพี่ที่ทำพวกมวยหูมวยพักยกที่ร่วมกันทำมาหากินในวงการมวยไทยด้วยกันเนี่ยต่างคนต่างช่วยเหลือนะครับพี่ยุทธศักดิ์ซื้อบัตรล็อก30 ใบซื้อบัตรล็อก2 30 ใบนะครับพี่ศักดิ์เกียรติอนันต์นะครับอาวันนะครับซื้อบัตรล็อก3 100 ใบมวยเด็ด789ซื้อบัตร120 ใบนะครับมีใครกันมีพี่ชูทางด่วนซื้อบัตรล็อก2 20 ใบพี่อึ่งอุบลซื้อบัตรล็อก2 5ซื้อบัตรล็อก3 50 ใบมีเยอะเลยที่ไม่สามารถจะเอ่ยชื่อได้หมดนะครับมีเสียแม็ก MC77 ช่วยซื้อบัตรนะครับพี่ปาล์มนะครับบางแสนช่วยซื้อบัตรสจโอนะครับพี่เมย์เพชรสุภานันท์ช่วยซื้อบัตรทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือเพราะทุกคนลุ้นอยากให้ยอดวันนี้เป็นยอดที่ทำลายสถิติในช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมา2 ปีที่ผ่านมาต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารายการมวยไทยทุกรายการไม่ว่าจะจัดดีขนาดไหนนะครับไม่มีรายการไหนที่เก็บยอดได้เกิน 500,000 บาททุกรายการครับ500,000 เต็มที่และนอกจากนั้นครับมีการเสด็จของเจ้าชายจากซาอุท่านเป็นประธานมวยไทยของประเทศซาอุเดินทางมาชมมวยในเวทีถือเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับการต้อนรับนะครับท่านเดินทางมาทอดพระเนตรด้วยตัวท่านเองนะครับท่านมีความรักในกีฬามวยไทยนะครับบุคคลระดับ VVIP นะครับหลายๆคนนะครับทหารตำรวจยศใหญ่ๆเดินทางเข้ามาเต็มไปหมดนั่นคือความภาคภูมิใจของคนจัดมวยที่ไม่ใช่แค่คนในวงการมวยไทยเท่านั้นคนในสังคมอื่นๆเขาก็ยังมาเป็นส่วนร่วมนะครับกับรายการมวยในนัดที่ผ่านมาอยากจะขอบคุณอีก100 ครั้ง1,000 ครั้งก็ยังขอบคุณได้เพราะว่าเป็นความรู้สึกที่อยากจะขอบพระคุณจริงๆอยากจะไปเดินไปกราบทุกท่านเลยนะครับแต่ว่าทำไม่ได้เพราะคนเยอะมากๆนะครับอยากจะไปกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยจริงๆที่เสียสละเวลามานะครับมาร่วมงานกันมาดูมวยกันมามีความสุขร่วมกันทุกอย่างมันจะจบลงด้วยความสวยงามแล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีประเด็นเกิดขึ้นในคู่ของ 3A กับธงน้อยนะครับซึ่งผมเองก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเนาะตอนชกเสร็จลงมาความรู้สึกณวินาทีนั้นก็คือความรู้สึกจริงๆดูเรียวที่ได้สัมภาษณ์กับบรรดาสื่อมวลชนไปผมก็มองว่ากรรมการจะนับเร็วนิดนึงจังหวะนั้นก็คือแบบน้องเขาก็เด้งตัวขึ้นมาเลยนะก็กรรมการก็อาจจะตกใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนับเร็วไปหน่อยแล้วก็จริงๆผมไม่อยากให้มันเกิดอะไรคอรหาแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับอยากให้ชนะก็ชนะแบบใสสะอาดนะครับแต่ว่าพอมันตัดสินไปแล้วมันก็คือจบไปแล้วเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ปล่อยใหม่ครับให้โอกาสธงน้อยแก้มือนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันยากอะไรเลยนะครับก็ต่อยกันใหม่แต่ถามว่าจังหวะที่โดนก็คือโดนจริงๆศอกซ้ายใช่ไหมฉะนั้นโดนจริงๆแล้วก็ตาเอก็จุกไปแล้วอาจจะเพราะว่าหยุดนานไม่ได้ต่อย5 ยกแบบนี้มานานนะครับสภาพร่างกายก็38แล้วเนาะมันก็ไม่ได้เหมือนวัยรุ่นนะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีสำหรับวันนี้มาพูดกันถึงรูปเกมก่อนนะครับมาพูดกันถึงรูปเกมก่อน
3A กับธงน้อยเนี่ยวันนั้นต้องยอมรับว่าธงน้อยเตรียมตัวมาดีนะครับเปิดเกมนะครับแล้วก็ตัวใหญ่กว่านะครับชัดเจนนะครับรูปร่างอะไรก็แล้วแต่ดูดีไปหมด 3A เองวันนั้นต้องยอมรับว่าด้วยความที่เขาหยุดไปนานนะครับไม่ได้ชกมวยไทยแบบ5ยกแบบเนี้ยแบบที่เป็นกติกาแบบอย่างที่เราต่อยกันอยู่เนี่ยมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วก็ไม่ได้ต่อยที่ราชดำเนินมา6ปีแล้วอายุห่างกัน14 ปีนะครับ 3A 38ทุนน้อย24แน่นอนแหละมันไม่มีข้อแก้ตัวทั้งสิ้นครับยก3A เกือบจะโดนน็อกแล้วนะครับต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะว่าทุงน้อยเปิดเกมแทงเข่าเข้ามา 3A จุกนะครับจังหวะที่จุกนั้นเองก็พยายามจะประคองตัวนะครับไม่ยอมแพ้ไม่ยอมทิ้งตัวบ้านแล้วก็แก้เกมมาดีครับมีอาวุธอื่นก่อนเพื่อให้ 3A ระแวงครับก่อนที่จะนี่ครับเสียบเข่าโอ้โหนี่ครับมาถึงตรงนี้นี่ยังมองไม่ออกเลยครับโอ้ยอย่าพึ่ง เอาแล้วครับยังไงเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหชุดนี้โอ้ยศอกซ้ายศอกซ้ายมาเป็นชุดครับโอ้โหตอนนี้อาการไม่ดีแล้วครับยก3โอ้โหธงน้อยนี่มาทีนี่มาชุดใหญ่เลยครับจังหวะแทงแล้วโดนหมัดไปเหมือนกันวงในเค้นยัดเข่าเข้าไปครับโอ้โหนี่แหละครับพยายามจะบดเบียดให้รุ่นพี่อย่าง 3A นี่ยุบให้ได้ครับโอ้โหนี่ครับมาถือว่าผ่านมรสุมไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้โดนแล้วมีอาการนิดนึงครับใส่น้ำเงิน 3A โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับจนสุดท้ายมาได้ลูกฟันศอกที่เป็นรูปประเด็นลูกดราม่านั่นแหละเกิดเรื่องเกิดราวเกิดขึ้นนะครับโดนกันลูกเร็วครับแต่ว่ากรรมการชุมพลนับแล้วครับโอ้โหเหลือเชื่อครับจริงๆถามว่าดอกนั้นโดนไหมผมกลับมาที่บ้านนั่งดูเทปเป็น10 ครั้ง20 ครั้งโดนไหมโดนครับโดนเต็มเลยอาจจะไม่ได้เต็มปากกรามแบบเชาะเต็มกรามแบบนี้นะแต่มันโดนไหมมันโดนนะครับมันโดนแหละครึ่งปากครึ่งจมูกนวมก็ยังไม่ได้แตะพื้นมือไปเด้งเชือกแล้วก็เด้งตัวขึ้นมาเขาก็มีปฏิกิริยาในการลุกขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับไม่ได้มีอาการเมาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นไม่ได้มีแผลแตกไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะครับก็อาจจะเป็นแค่จังหวะพอมีจังหวะนั้นเสร็จแล้วนะครับหมดยกที่3นะครับก็อย่างที่ภาพที่ได้เห็นว่าเฮียตีก็ลงมาจากบนล็อกก็เดินไปที่มุมแดงมีกาดไปกันอยู่ผมเองก็เดินไปขอร้องเฮียตีเดินไปไหว้เฮียตีนะวันนี้แขกผู้มีเกียรติมาเยอะเจ้าชายซาอุท่านก็นั่งทอดพระเนตรอยู่ตรงนั้นนะครับอย่าเลยเฮียตีก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างอะเนาะก็เดินมาที่ตรงมุมระฆังไปตีระฆังมีการพยายามจะขึ้นเวทีไม่ต้องเรียกเขาไม่ได้ขึ้นไปครับไม่ต้องเรียกหรอกเขาไม่ได้ขึ้นไปหาเรื่องเขาคุยตรงนี้ไม่ได้ขึ้นไปผมไม่ได้ขึ้นไปเขาไม่เรียกตามหรอกเขาไม่ได้ขึ้นไปเขายืนตรงนี้ไม่พวกผมมันไม่ใช่นักเลงหรอกแต่เมื่อกี้ผมมาโดนโจรปล้นผมโดนโจรปล้นใช่ไหมโดนโจรปล้นชัดเจนรางวัลที่แชมป์ได้แชมป์คือ100,000 บาทอาชีพอีกเท่าไหร่นี่เขาเรียกว่าการปล้นวงการมวยเดี๋ยวนี้มันมีแต่อย่างเงี้ยแล้วมันจะอยู่กันยังไงใช่ไหมเราทุกคนมันต้องช่วยกันพัฒนาให้วงการมวยมันดีขึ้นเอาคนดีมาทำงานบอกว่าในมุมมองของผมมองแบบภาพเป็นกลางไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผมก็มองว่านับเร็วไปหน่อยจริงๆแล้วกรรมการสับก่อนแล้วค่อยดูปฏิกิริยาของธงน้อยแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะนับหรือไม่นับก็ยังทันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าวงการมวยไทยอ่ะมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
มันมีทั้งมุมมองของคนที่ควรนับ และมุมมองของคนที่ไม่ควรนับ ไม่ใช่ว่า100%ว่าผิด ไม่ใช่ว่า100%ว่าถูกนั้นแล้วครับ เมื่อมันมีทั้งสองฝั่ง มีทั้งคนที่มองว่าควรนับกับคนที่มองว่าไม่ควรนับ เราก็เลยต้องให้เกียรติกรรมการในบางครั้ง ผมเชื่อว่านักวันนี้กรรมการกดดันพอสมควรในการทำงานนะในแต่ละครั้งในแต่ละทีคนเขาจ้องที่จะพูดตรงๆจับผิดกรรมการกันอยู่ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือการแสดงออกที่เราจะได้แสดงออกไป ภาพที่มันได้ออกมา คนในสังคมที่เขาอย่างเจ้าชายนะครับจากซาอุอย่างดารานักแสดงนะครับอย่างใครหลายๆคนที่เขาเข้ามาในสนามมวยแล้วเขาก็เห็นภาพแบบนั้นแล้วเขาก็คงจะมีอาการตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการมวยไทยของเราเขาคงมองว่าเฮ้ยทำไมมวยไทยเรามีวิธีการจัดการกันแบบนี้เหรอถามว่านับไปแล้วนะครับมันก็คงจะเรียกให้กลับมาไม่นับไม่ได้เราก็พยายามสร้างสรรค์และพยายามจัดมวยดีๆออกมาและพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าคนทำงานอย่างเราเนี่ยท้อแท้ไหมเราก็ท้อนะเหนื่อยเหมือนกันนะว่าจัดมวยเราก็ขาดทุนจัดมวยเราก็ไม่ได้กำไรทำค่ายมวยเราก็ขาดทุนทำค่ายมวยเราก็ไม่ได้กำไรสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานั่งคอยแก้ปัญหาเรื่องแบบเนี้ยซ้ำไปซ้ำมาเป็นปัญหาเดิมๆที่มันก็ไม่รู้จะแก้กันยังไงนะครับผมมองว่าถ้าเกิดเรายกตัวเองออกมาจากเรื่องการพนันได้บ้างนะครับเรามองให้มันเป็นกีฬาบ้างนะครับยอมรับบ้างนะครับว่ามันคือกีฬานะมันคือเกมกีฬามันก็ต้องมีลูกแพ้มันต้องมีลูกชนะกันนะครับก็เราก็น่าจะทำใจกับตรงนั้นได้บ้างแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราทำใจไม่ได้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาแบบเนี้ยเอาพูดตรงๆแหละคนที่เล่นธงน้อยไปเขาก็มองว่าลูกนี้ไม่น่านับเพราะเขาก็ต้องการรักษาเงินในกระเป๋าของเขาคนที่เล่น 3A ไปเขามองว่าลูกนี้ยังไงก็ต้องนับเพราะมันโดนจริงๆมันยังไงก็ต้องนับแต่สุดท้ายแล้วใครคือคนตัดสินล่ะคนตัดสินก็คือกรรมการเขาตัดสินไปแล้วว่านับอ่ะถามว่าผิดพลาดไหมมันก็นับไปเร็วไปนิดนึงก็อาจจะนับแบบปุ๊บสับรับเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเร็วไปนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นประเด็นไงสิ่งนี้มันจะไม่เป็นประเด็นเลยถ้าเกิดสมมติเรายอมรับกันว่ามันจบแล้วนะเราไม่ได้ไปมองว่าโอ้โหเขานับเพราะเขาช่วย 3A เขานับเพราะอย่างนั้นเขาจะถ้าเราไปมองแต่เรื่องไอ้ที่มันเลวร้ายอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องที่เลวร้ายไงกรรมการรับเงินมาแน่เลยมึงก็เลยไปช่วย 3A ต้องนับต้องอะไรผมว่ามันไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับบางทีบางครั้งมันก็ต้องให้เกียรติกันเนาะเราอยู่ในสังคมเดียวกันอาจารย์กรรมการเขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเขาเราก็เป็นโปรโมเตอร์เราก็ต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเราหัวหน้าคณะก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็พูดเป็นประเด็นที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะว่าความรู้สึกของผมเป็นยังไงผมก็ยังไม่ได้อธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่าผมก็กลับมาแล้วก็ค่อนข้างเสียใจเนาะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับพูดไปมันก็ผ่านไปแล้วอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะมาย้อนอะไรกลับไปได้แล้วนะครับ VAR แบบฟุตบอลได้ไหมครับ VAR มันไม่ได้หรอกครับฟุตบอลเนี่ยบางคนบอกให้ใช้ VAR กับมวยไทยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ VAR เพราะอะไรอ่ะ VAR ครับคุณสามารถจะหยุดเกมฟุตบอลได้ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในสนามแต่มวยไทยมันต่อยกันต่อเนื่อง3 นาทีอย่างเช่นลูกนั้นเนี่ยต้องหยุดทุกอย่างแล้วไปดู VAR แล้วค่อยกลับมาชกความต่อเนื่องของคู่มวยมันก็หายไปแล้วถูกไหมครับดังนั้นแล้วผมถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างแรกเลยผมมองไว้ที่กติกาของมวยไทยปัจจุบันนี้มันไม่ชัดเจนนะครับมันไม่ชัดเจนตรงที่ว่าอะไรคือนับอะไรคือไม่นับทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการผู้ห้ามบนเวทีถูกไหมครับเมื่อเป็นดุลพินิจของกรรมการปั๊บกรรมการตัดสินใจนับหรือกรรมการตัดสินใจไม่นับนั่นคือดุลพินิจของเขาแล้วจะทำถูกทำผิดเสร็จแล้วค่อยมาว่ากันมันต้องหาทางออกร่วมกันเนาะมันต้องหาทางออกร่วมกันกติกามาร่างกันใหม่ให้มันถูกต้องชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่ควรอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิดถ้ามันทำนอกเหนือกติกาจากนี้ไปนั่นแหละคือการที่เราจะบอกเลยว่าเฮ้ยกรรมการผิดใครผิดนักมวยผิดหรือกรรมการผิดอันนี้คือเราจะหาคนผิดได้อย่างถูกต้องแต่ไม่ใช่ถึงเวลาปั๊บเราโบยทุกอย่างไปที่กรรมการโบยทุกอย่างไปที่กรรมการทั้งที่กติกามันก็ยังไม่ชัดเจนเลยนะครับว่านับหรือไม่นับเราต้องมีสมาคมกรรมการแห่งชาติกรรมการมวยไทยเอาทุกเวทีมารวมกันแล้วมีมาตรฐานเดียวในการตัดสิน
วันนี้ส่งไปเวทีลุมพินีวันนี้ส่งไปเวทีราชดำเนินวันนี้ไปที่ช่อง3วันนี้ไปช่อง7วันนี้ไป True for You รังสิตต้องเป็นกรรมการชุดเดียวกัน แล้วมีแนวคิดแนวทางในการตัดสินเหมือนกัน แล้วมันจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ใครทำผิดลงโทษให้สวัสดิการเขาเพิ่มขึ้นในการเป็นกรรมการ อันเนี้ยคือสิ่งที่มันจะแก้ไขปัญหาการตัดสินได้ใครไม่ดีตัดออกไปจากองค์กร อันนั้นคือสิ่งที่ควรจะต้องเป็นแต่ณปัจจุบันคือเราต่างคนต่างใช้กรรมการของตัวเองราชดำเนินก็ชุดหนึ่งลุมพินีก็ชุดหนึ่งรังสิตก็ชุดหนึ่งอ้อมน้อยก็ชุดหนึ่งมันเป็นแบบนี้ไงครับมันเลยแก้ปัญหากันไม่ตรงจุดที่ไหนมีปัญหาก็มีปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าคนก็คือคนเดิมๆที่ทำงานอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรารวมทั้งองค์กรเอาองค์กรเป็นตัวตั้งเอากรรมการทั้งประเทศเข้ามารวมใส่ไว้ในกระบะอันเนี้ยแล้วดึงออกไปใช้แบ่งไปเลยกรรมการชุด A ชุด B ชุด C เหมือนกับฟีฟ่าครับปัญหามันก็จะไม่เกิดครับเวลาไปต่อยต่างจังหวัดก็ใช้กรรมการชุดนี้สมาคมนี้ในการที่ไปตัดสินเหมือนสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เขามีกรรมการเป็นของตัวเขาเองเขาใช้กรรมการของเขาในการตัดสินทั่วประเทศเลยปัญหาเกิดขึ้นมาปั๊บสนามนี้มีปัญหากรรมการคนไหนมีปัญหาตัดสินไม่ถูกต้องเขาพักเขาแบนเขาลงโทษผิดร้ายแรงเขาให้ออกจากงานนั่นคือสิ่งที่มันต้องเป็นในวงการมวยไทยครับและปัญหาเหล่านี้มันจะถูกคลี่คลายทุกเวทีจะมีมาตรฐานการตัดสินเดียวกันผิดตอนนี้ผิดไปมองที่กรรมการเลยไม่ต้องมามองที่โปรโมเตอร์ไม่ต้องมามองที่หัวหน้าคณะไม่ต้องมามองที่เซียนมวยผิดมองที่กรรมการถ้าผมจัดรายการมวยใหญ่ๆหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วมันเป็นแบบนี้ผมก็ต้องระวังหน้าระวังหลังแล้วว่าเฮ้ยมันจะเป็นประเด็นอะไรวะมันจะมีปัญหาอะไรไหมวะทั้งที่เราก็คือนั่งดูมวยเพื่ออยากให้มวยมันต่อยกันสนุกแล้ววันนั้นมวยก็ต่อยกันสนุกทุกคู่ไม่มีคู่ไหนที่มันไม่ดีเลยดีทุกคู่นะครับตั้งแต่คู่1 ยันคู่8อ่ะต่อยกันดีหมดพลิกล็อกได้เสียนักมวยทุกคนทำหน้าที่บนเวทีได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆผมชื่นชมเลยนะว่าทุกคนตั้งแต่คู่1 ถึงคู่8 16 คนทำได้ดีมากๆนะครับทำได้ดีมากๆแล้วผมก็อยากจะบอกว่าเราต้องช่วยกันสร้างสรรค์แบบเนี้ยหน้าที่ของใครทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีหัวหน้าคณะดูแลนักมวยตัวเองให้ดีออกมาต่อยให้มีคุณภาพนักมวยต่อยตัวเองให้ดีนะครับทำหน้าที่ต่อยให้เต็มที่อย่าให้มีเรื่องเคลือบแคลงสงสัยนั่นคือสิ่งที่เราต้องแอนตี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องแอนตี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดว่ามันไม่ควรที่เมื่อเกิดมาแบบไม่สู้มาล้มมวยมาอย่างนั้นมันไม่ดีอะแต่ว่าวันนั้น16 คนทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมทุกคนภาพลักษณ์นี่คือสิ่งที่ผมว่ามันสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยครับคนที่เขามีเงิน10 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านเขาอยากจะเข้าสนามมวยเขาคิดแล้วคิดอีกว่ากูจะเข้ามาทำไมวะเนี่ยกูเข้ามากูเจอภาพแบบนี้ความปลอดภัยกูมีไหมวะเนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกเขาไม่รู้หรอกเขากลัวเฮ้ยแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเขาจะปลอดภัยไหมคือเขาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเขาไม่ได้เคยชินแบบที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้เราจะเคยชินครับนะครับเราอาจจะเคยชินแล้วอาจจะเป็นเรื่องปกติของคนในวงการมวยแต่คนข้างนอกเขากลัวครับเขากลัวเพราะเขาเข้ามาแล้วอุ๊ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนะครับผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยบอกผมเลยว่าโอ้โหวงการมวยไทยมึงอะไรกันวะเนี่ยโบ๊ทผมตอบเขาไม่ถูกจริงๆบรรยากาศในสนามมวยนะครับเรื่องของกฎกติกาของเซียนมวยการอยู่ร่วมกันในสังคมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากกติกาในการอยู่ร่วมกันในสังคมมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน